สวัสดีทุกคนจากนิวยอร์กค่ะวันนี้ปามจะมางาน Digital Marketers NYC นะคะซึ่งปามก็เพิ่งลงรถไฟจากพาดนะคะก็มาลงที่สถานี World Trade Center นะคะปามก็ได้เตรียมการ์ด Business Card NFC ที่เพิ่งทำช็อตลงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะแต่อันนี้ปามปริ้นไว้อีกอันนึงซึ่งปามเพิ่มสัญลักษณ์ Contactless เห็นปะคะที่เป็นเส้นๆนะนี่ซึ่งปามก็จะลองมาดูกันว่าวันนี้จะได้ใช้การ์ด Business NFC นี้ไหมนะคะงานเนี่ยจะเริ่มในอีก20 นาทีนะคะตอนนี้ปามต้องใช้เวลาเดินอีก15 นาทีถึงจะถึงที่งานก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเดินชมบริเวณนี้กันดีกว่าก่อนที่จะเข้างานนะคะณเวลานี้นะคะทุกคนก็ยังหนาวอยู่นะประมาณ17 องศาซึ่งวันนี้เนี่ยในพยากรณ์บอกว่าจะลดลงเหลือ9 องศาแต่มันก็ลมพัดอ่ะมันก็รู้สึกหนาวกว่านั้นรู้สึกหนาวกว่านั้นมันเป็นช่วงสปริงก็จริงนะแต่เรายังรู้สึกว่ามันหนาวอยู่เลยมาคุยกันเรื่อง 3D Print ต่อนะคะมีคำถามหลายคำถามที่ถามมาในทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube นะคะเดี๋ยวเอาไว้วันว่างๆนะปามลองไลฟ์ดูดีกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากสอบถามเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวพอได้วันและเวลาแล้วนะคะก็จะมาอาจจะโพสต์ในFacebook ให้ทุกคนนะคะแต่ไลฟ์เนี่ยไลฟ์ยังไงยังไม่รู้นะคะยังไม่เคยไลฟ์อีกอย่างหนึ่งคำถามที่ทุกคนถามมาอีกก็คือระหว่างเครื่อง A1 กับ i7 ใช่ไหม Spark X i7 เนี่ยมันมีความต่างกันยังไงอันไหนน่าใช้กว่ากันเดี๋ยวก่อนข้ามถนนก่อนคือเอาอย่างนี้สำหรับเราในตอนนี้นะคะที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ใช้แบบสเกลปกติไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะคะยังไม่ได้ทำนะมันก็จะปริ้นแบบอาทิตย์ละครั้งปริ้นพวงกุญแจปริ้นพวกของที่ระลึกให้เพื่อนแค่นั้นนะคะมันยังไม่ได้เจอปัญหาจุกจิกมากมายที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานหนักๆเนี่ยปามยังไม่เคยเจอสิ่งที่ปามสังเกตเห็นแบบชัดๆก็คือการติดตั้งค่ะมันติดตั้งง่ายไอตัว Spark X i7 อ่ะเปิดกล่องออกมาใช่ปะถ้าทุกคนเห็นคลิปที่ปามอันบ็อกซิ่งทั้งคู่นะคะ i7 เนี่ยเปิดกล่องออกมาเสียบปลั๊กตึ๊กๆแกะสายนั่นออกนั่นนู่นเนาะก็ใช้ได้เลย5 นาทีก็พร้อมปริ้นแต่ตัว A1 เนี่ยมันจะมีการประกอบนิดนึงก็ทำตามได้นะคะไม่ยากเลยแต่มันต้องใช้เวลาหรือว่าดู YouTube ก็ได้นะคะก็จะมีช่องไทยหลายช่องที่ใช้Bamboo Lab A1 เนาะหรือดูช่องปามก็ได้การประกอบต่างกันนะคะ2ก็คือ Community ของทั้ง2ยี่ห้อมีความต่างกันคือ Bamboo Lab A1 เนี่ยตีตลาดมานานมากแล้วตั้งแต่เขาเปิดตัวตอนปลายปี 2023 ใช่ไหมคะมันก็จะมีความถูกไหมถนนบรอดเวย์ใช่มันก็จะมีความ solid ประมาณหนึ่งก็คือมีคอมมูนิตี้คนใช้งานเวลามีคำถามหรือมีปัญหาเนี่ยคุณไปโพสต์ในคอมมูนิตี้กรุ๊ปเนี่ยก็จะมีคนมาตอบให้หรือว่ามีคนที่ลองทำนั่นนี่นู่นแล้วก็มาแชร์ข้อมูลกันนะว่าตั้งค่ายังไงเกิดปัญหาน็อตตรงนั้นตรงนี้หลุดวิสวยอ่ะแก้ไขยังไงดูแบ็คกราวด์ข้างหลังก่อนนี่คือถนนบรอดเวย์นะคะเรากำลังจะไปที่ Wall Street ค่ะ Bamboo Lab เนี่ยจะใช้ Maker World ส่วนของ Creality เนี่ยจะใช้ Creality Cloud นะคะแล้วเราสามารถดาวน์โหลดโมเดลได้สั่งพิมพ์ได้เลยในมือถือเราหรือจะใช้คอมก็ได้นะคะประมาณนั้นที่ปามสังเกตเห็น
2 อย่างที่ต่างกันหลักๆนะส่วนปัญหายิบย่อยของการใช้งานเนี่ยปาล์มว่าถ้าหากว่าคุณซื้อคอมโบคัลเลอร์นะคะคอมโบคัลเลอร์เนี่ยของ2ตัวเนี่ยจะมีความต่างคือของ Bamboo Lab เนี่ยมันจะเป็นแบบเปิดก็คือเราใส่เส้นเข้าไปใช่ไหมในแกนมันก็จะมีแกนหมุนปุ๊บแล้วก็ฟีดเส้นเข้าที่ตัว AMS ระบบเปิดมันก็จะไม่ค่อยป้องกันเรื่องความชื้นสักเท่าไหร่นะคะแต่ทางฝั่งของ Clarity เนี่ยมันจะอันนี้ตลาดหุ้นขอถ่ายอินนิดนึงตลาดหุ้นนะคะทางเข้าวอลสตรีทอยู่ทางนี้เสร็จแล้วตัว Color Combo ของ Clarity เนี่ยมันจะเป็นระบบปิดนะคะมันจะเป็นกล่องซึ่งการเก็บรักษาเนี่ยมันก็จะดูเป็นชิ้นเป็นอันดูเป็นก้อนอะใช่ปะแล้วก็มีฝาปิดซึ่งฝาปิดเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันความชื้นได้ในระดับหนึ่งนะคะก็ยังไม่ได้ช่วยแบบป้องกันมากนะแต่อย่างน้อยอะคือมันไม่ได้สัมผัสอากาศที่มันไหลเวียนตลอดเวลาเนาะมันก็จะช่วยรักษาเส้นฟิลาเมนต์ของเราได้นี่แหละหลักๆคือ2 อย่างนี้ส่วนการใช้งานการเทสเนี่ยใช้เวลาเทสนานมากมันเพราะว่าปาล์มต้องใช้เซตอัพเดียวกันสมมุติปาล์มปริ้นเทส45 นาทีด้วยเส้นยี่ห้อหนึ่งใช่ปะปาล์มก็ต้องไปใช้อีกยี่ห้อหนึ่งด้วยคือปาล์มก็มีเส้นอยู่ม้วนเดียวก็ไปละ2 ชั่วโมงใช่ปะในงานเทสปริ้นนั้นถ้าเกิดว่าทำเทสปริ้นแบบมัลติคัลเลอร์มันก็จะมีชุดสีที่ใช้เหมือนกันสมมติว่าใช้จากยี่ห้อนอกแล้วก็ใช้ยี่ห้อ Clarity แล้วก็มาใช้ยี่ห้อของ Bamboo เซตติ้งต่างๆก็ต้องตรงกันก็ต้องกลับไปตรวจสอบใช่ปะสมมุติมันใช้เวลาปริ้น3 ชั่วโมงในเครื่องปริ้นที่1ก็ต้องปริ้นแล้วก็เก็บฟุตเทจใช่ปะเสร็จแล้วพอมาปริ้นเครื่องปริ้นอันที่2ปั๊มก็ต้องใช้เส้นในเซตเดียวกันตั้งค่าเหมือนกันอีก3 ชั่วโมงวันนั้นก็ไปละ6 ชั่วโมงทั้งวันน่ะก็มีสมาธิกับการจดจ่อทำฟุตมันก็เลยไม่ออกมาสักทีนะคะคลิปเปรียบเทียบส่วนเรื่องไลฟ์ที่จะมาถามกันว่าอยากเข้าวงการ 3D Print เนี่ยต้องดูอะไรบ้างดูรุ่นไหนอะไรยังไงเดี๋ยวปามาหาเวลานั่งไลฟ์ดีกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากมานั่งไลฟ์ด้วยกันไหมมานั่งคุยกันไหมหรือว่าแค่ทำคลิปก็เอาละส่วนรีวิวยาวๆปาล์มยังทำอยู่นะคะก็รอกันอีกนิดนึงแต่ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวปาล์มจะถึงละตรงที่เป็นงานใน Digital Marketers NYC นะคะแล้วเดี๋ยวพาทุกก่อนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนว่าใครมานิวยอร์กถ้าเป็นสายมูเรื่องการเงินนะเรื่องความมั่งคั่งมันต้องมาตรงนี้คือปาล์มไปมาหลายรอบแล้วเพราะว่าเพื่อนมาเที่ยวใช่ป่ะแล้วเราก็พาเพื่อนไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยที่เด็ดๆที่ไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวทั้งหลายมันคือตรงนี้ค่ะทุกคน Charging Boo เขาต่อแถวกันเพื่อจะถ่ายรูปกับกระทิงก็เป็นความหมายของการสู้ใช่ไหมหรือว่าเป็นความหมายของตลาดหุ้นคือตรงเนี้ยแล้วแถวยาวมากก็คือมันจะมีการถ่ายรูปทั้งข้างหน้าและข้างหลังไว้ทุกคนคือข้างหน้าเนี่ยก็ถ่ายปกติกับด้านหน้าใช่ปะส่วนข้างหลังเนี่ยคือถ่ายแล้วก็ต้องจับไข่กระทิงค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งจะว่าไปก็จะโม้นะคะหันไปดูก่อนอันนี้คือแถวด้านหน้านะคะทุกคนเนี่ยรอถ่ายรูปกับน้องกระทิง Charging Boo เห็นปะข้างๆนี้จะมีของที่ระลึก Charging Boo นี่แล้วก็ดูข้างหลังก็จะมีนะคะแถวตรงนู้นเลยปาล์มเคยไปต่อตรงนู้นเลยข้างๆสวนสาธารณะเลยยังไงคะทุกคนดูทุกคนต่อแถวไปก่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะเดี๋ยวปาล์มเตรียมตัวเข้าไปในงาน Digital Marketer NYC แล้วนะคะก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับบล็อกสนุกๆในการพาเดินเล่นแล้วก็เดินคุยกันนะคะ